สวัสดีครับสันนะครับฝ้ายค่ะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับการทำคลิปเรีแอคชั่นวันเยีย365วันบ้านฉันบ้านเธอตอนที่9แล้วก็ดูกันเลยค่ะเพชรได้คุยกับตะวันบ้างหรือยังลูกโทรแล้วแต่ตะวันไม่รับอ่ะสงสัยกำลังอ่านหนังสือเลยไม่อยากโทรไปกวนไม่มีใครบอกความจริงเธอเลยเหรอแสดงว่านี่ไม่ได้ไปสุพรรณยังไม่รู้เรื่องไงบูมก็ไม่ได้บอกอะดิแม่เข้าไปลองเล่นๆกันไหมอ๋อลองเล่นโอ้คุณแม่นี่ยังสวยตลอดกาลจริงๆสวยเลยแม่นี่ถ้าเป็นตะวันนะก็คงต้องบอกว่าน้ำมุกต้องโป๊กว่านี้ เนาะแม่ว่าเดี๋ยวแม่กลับไปเปลี่ยนดีกว่าซื้อเขาก็ไม่ซื้อเกรงใจเพชรซื้อให้นะแม่ไม่ต้องซื้อหรอกลูกเราก็แค่มาลองเล่นๆไม่ใช่หรอและอีกอย่างหนึ่งนะลุงตั้มกับแม่เองก็ไม่ได้อยากจัดงานอะไรใหญ่โตเก็บเงินไว้ทำบ้านดีกว่าเพชรรู้ว่าแม่ชอบเพชรซื้อให้เป็นของขวัญวันแต่งงานไงปกติเพชรก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้แม่อยู่แล้วด้วยจะซื้อทั้งทีก็ต้องยิ่งใหญ่หน่อยเป็นลูกที่น่ารักมากผิวแม่มุกดีมากเป็นการให้เก็บเงินไว้เถอะลูกเอาไว้เลี้ยงน้องๆแล้วก็พาน้องๆไปเที่ยวนะแค่เราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ตอนแรกเขาพูดแบบดูสั่งเสียงแม่ก็มีความสุขมากนะลูกแต่ดูแปลกๆนะค่ะคือจริงๆแล้วโครงการนี้เหลืออยู่อีกสุดท้ายแล้วค่ะก็เลยอยากให้ทั้งสองคนรีบตัดสินใจนิดนึงยังไงตอนนี้ตามสบายนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณครับกว้างดีเนาะเดินลงมาแบบว่าเหนื่อยเลยอ่ะเป็นไงพวกเราดูแล้วรู้สึกไงชอบไหมมุกโอเคนะตอนนี้ลองคิดเล่นๆอยู่ว่าถ้าเกิดจะต้องแบ่งห้องนอนเนี่ยเราจะแบ่งกันยังไงดีแต่มุกดูตามแผนนี้เลยก็ได้นะครับผมวาดไปแล้วโอ้ห้องเล็กข้างล่างเนี่ยเราให้แพรวกับเบบี้ดีไหมดีสองคนนั้นแบบมีเต้นมีเสียงใช่ไหมจะไม่ไปกวนคนอื่นไงให้อยู่นี่เลยใส่เลยแล้วห้องใหญ่ข้างบนให้พลอยกับไพลินเพราะว่าไพลินมีของเยอะมากนะแล้วก็เพชรกับตะวันนอนห้องนี้ได้ไหมลูกก็ดีนะแล้วห้องตรงข้ามเนี่ยบูมนอนเลยจะดีเหรอกว้างดีด้วยสายตาบูมคือแบบเพชรยังไงก็ได้ค่ะแต่ว่าเพชรว่าเดี๋ยวรอถามตะวันก่อนดีกว่าจริงๆผมนอนห้องเล็กข้างล่างก็ได้นะครับว่ายังไงผมนอนคนเดียวแล้วจะได้ให้เบบี้กับแพรพาวเขาได้ห้องใหญ่ๆด้วยดูมีความกระอ่วนก็ไม่เป็นไรอันนี้มันยังไม่ตรงกันมันเป็นแบบคร่าวๆลองคิดดูนะไว้พอถ้าเราซื้อจริงๆวันไหนค่อยมาสรุปกันอีกทีก็ได้นะพอตามพูดรู้สึกถึงความผิดปกติแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรพ่อเดี๋ยวคืนนี้ผมกลับไปนอนบ้านนะเอาอีกแล้วอารมณ์ไหนเนี่ยบูมก็แบบยังเขียนแบบไม่เสร็จเผื่ออยู่คนเดียวแล้วมันจะคิดออกจะอยู่สักกี่วันนะลูกจนกว่าจะคิดงานออกแล้วพ่อมันไม่ใช่เรื่องมานั่งคิดโปรเจกต์คิดงานใช่ไหมลูกดีมากเรื่องเพชรใช่ไหมลูกพ่อรู้ได้ไง
มันก็ดูไม่ยากหรอกลูกบูมมีอะไรอึดอัดมีอะไรไม่สบายใจ อยากคุยกับพ่อไหม ไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกพ่อ โอเค อืม โอเคก็ดีแล้ว แต่ลูกจำได้ใช่ไหมว่าบ้านเราตกลงกันไว้ว่ายังไง เราต้องพูดความจริงกันเสมอ บูม พ่อมีความสุขอยู่คนเดียวไม่ได้นะลูก ลูกมีอะไรลูกต้องบอกพ่อ ต้องคุยกับพ่อนะ จริงจังไหมเปล่าพ่อ บอกว่าไม่มีอะไรไงไม่ต้องห่วง กลับดีๆนะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยเหรอ ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยโอ้ยรู้สึกได้ ดูอะไรอยู่ล่ะ ตาแดงขนาดนี้ ตั้มจำวันที่เราตกลงจะมาลองอยู่ด้วยกันได้ไหม ใกล้จะถึงปีแล้วนะ เราคุยกันไว้ว่า ถ้าลูกเราคนใดคนหนึ่งไม่มีความสุข ก็ถือว่าเราไปกันไม่รอด มุกว่า มีลูกเราบางคนไม่มีความสุข ตั้มรู้ใช่ไหมว่าเพชรกับบูมเขา พอรู้ มุกว่าที่เรื่องมันมาถึงขนาดนี้เนี่ย ก็คงเป็นเพราะมุกเองนั่นแหละ แต่ที่แย่กว่านั้นน่ะทำไมมุกไม่สังเกตเลยว่าตะวันเขาก็ชอบบูมเหมือนกัน จริงเหรอ ตั้งใจได้ไหม วันที่ลูกนัดเราไป บอกว่ายอมให้เราแต่งงานกันได้อะมุกว่าวันนั้นแหละ เป็นวันที่ทำให้ทุกอย่างมันพังลง ถ้ามุกใส่ใจลูกมากกว่านี้ กล้ากว่านี้ เดินเข้าไปคุยกับลูกตรงๆ เรื่องมันก็คงจะไม่เลยเถิดมาถึงขนาดนี้ มุกไปโทษตัวเองสิถ้าจะโทษแบบนั้นนะผมแย่กว่าคุณไม่รู้กี่เท่า ผมแทบจะไม่รู้อะไรเลยกว่าผมจะรู้มันก็ช้ามากไปเลยอะ แต่ยังดีที่รู้นะ มุกไม่อยากเห็นลูกเป็นแบบนี้เลยอะมุกเลี้ยงลูกมา20 กว่าปี มุกไม่เคยเห็น เพชรกับตะวันก็เป็นแบบนี้มาก่อน เหมือนกับว่า มุกเป็นคนทำให้ครอบครัวตัวเองมันพังไปหมด ไม่รู้ตั้มจะคิดเหมือนมุกไหมนะ แต่ว่า เราเลิกกันไหมตั้มมุกว่าถ้าเรายังยื้อที่จะอยู่ด้วยกันต่อ มันก็เหมือนเราบังคับให้ลูกต้องอดทนกับความรู้สึกอึดอัดทั้งหมดนี้ให้ได้เลย เราไม่ควรจะมีความสุขบนความทุกข์ของลูกใช่ไหมตั้มแล้วกลับไปเป็นเพื่อนกันเฉยๆเหมือนก่อนหน้านี้ได้ไหมตั้ม ก็ใจหายนะ แต่ว่า
จริงๆผมตั้งใจจะมาคุยกับคุณเรื่องพวกนี้แหละ แค่ไม่ได้เตรียมใจมาเลิกกันแล้วเลยแต่มันก็ตรงอย่างที่มุกพูด ถ้าลูกเราอยู่ในสภาพแบบนี้ ผมก็คงมีความสุขไม่ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอก ก็แก่ๆกันแล้วไงจะเป็นแฟนกันหรือเป็นเพื่อนกันก็เหมือนกันแหละเพราะผมก็รักคุณเหมือนเดิมในตอนวันที่ผมขอแต่ง โธ่จะเทือนอารมณ์ ฮะ ทำไมอะแม่ จริง ๆ แม่กับลุงตั้มก็มีปัญหากันมาพักหนึ่งแล้ว แค่ไม่ได้บอกให้พวกหนูรู้เท่านั้นเอง แต่มันก็มีลางมาสักพัก แม่กับลุงตั้มก็คงไปกันไม่รอด ใครจะไปเชื่อพ่อ ก็เห็นสวีทกันทุกวันอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็เวลาที่มันมีอะไรที่ไม่ดีอ่ะพ่อกับน้ำมูกก็ไม่อยากให้พวกเราเห็นหรอก นี่ก็จะครบปีหนึ่งแล้วจำได้ไหม เราบอกกันไว้ว่า ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่มีความสุข แม่กับลุงตั้มก็ต้องเลิกกัน ตอนนี้ แม่คือคนที่ไม่มีความสุข นี่แม่กับลุงตั้มเล่นอะไรกันวะ นึกจะพาเข้ามาก็มา นึกจะเลิกกันก็ไป แล้วพ่อจะให้พวกเราแยกกันดื้อๆเลยแบบนี้เนี่ยนะ ใช่ นี่แม่เคยถาม เคยสนใจความรู้สึกของพวกหนูบ้างปะ พรุ่งนี้เราจะเข้าไปเก็บของกัน จะเทือนกันทุกคน เหมือนเรื่องมันไปในทางที่มันแบบ ที่พ่อบอกว่ามีปัญหากับน้ำมุก เดี๋ยวไปกันได้แล้วนะ แต่จริงๆการแก้ปัญหาแบบนี้มันก็ไม่ได้จะทำให้อะไรมันดีขึ้นหรือเปล่านะ พ่อรู้ใช่ป่ะว่า ที่พ่อบอกว่ามีปัญหากับน้ำมุก มันดูไม่ค่อยน่าเชื่อ อืม พ่อกับน้ำมุกอะดูสวีทกันจะตาย ทะเลาะกันผมยังไม่เคยเห็นเลย แล้วอยู่ๆก็มาบอกว่ามีปัญหากัน มันก็ไม่เนียนปะ อืม จริง มันเป็นเพราะผมใช่ไหมพ่อ เธอเนื้อหอมเกินไป บูมมันไม่ ไหน ใช่ บอกว่าบ้านเราอะจะพูดความจริงกันทุกเรื่องเลย อืม พ่อน่าจะบอกผมตรงๆ ผมออกมาคนเดียวก็ได้ อย่างนี้ก็ดรา แต่ ม่า พ่อก็ได้อยู่กับน้ำมุกแล้วก็น้องๆต่อ ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย บูมฟังพ่อนะ คือ บูมไปคิดจริงๆเหรอว่าบูมออกไปคนเดียว แล้วพ่ออยู่ต่อ แล้วทุกคนจะมีความสุข หรือพวกเราทุกคนไปอยู่ด้วยกันหมดเลย แล้วมีความสุข มันเป็นไปได้จริงเหรอลูก เธอออกมามันก็ไม่มีความสุขเหมือนกันนั่นแหละ บูมถามตัวเอง ตัวบูมเองอยู่ได้ไหม แบบนี้แหละลูกดีที่สุดแล้ว เราก็อยู่ของเรา เขาก็กลับไปมีชีวิตปกติของเขา เพราะว่าแบบเนี้ยนี่คือเราทุกคนกำลังมีความสุขไง เชื่อพ่อนะ ไป
ไปช่วยพ่อเก็บของ แต่ตะวันกับเพชรที่มันร้าวไปแล้วอ่ะ การที่ออกมามันไม่ได้ทำให้รอยร้าวหายไปปะ แต่ก็แค่อาจกลับมาอยู่ด้วยกันได้ไง ก็อาจจะมองหน้ากันไม่ติดแล้วก็ได้นะ พี่ลืมไปเลยว่าต้องเตรียมอาหารเช้าเองแล้ว ไม่เป็นไรพี่เพชรพลอยทำเผื่อแล้ว กินไหม งั้นวันนี้ก็เป็นรถพี่เพชรคันเดียวได้แล้วอะดิ พาวขึ้นไปปลุกแม่ทีดิ พี่ลืมไปว่าแม่ต้องติดรถไปด้วยอะ อยากให้ขึ้นไปแล้วแม่กำลังร้องไห้อยู่จังเลย จะได้แบบ เอาไม่แฮะ เพชรแม่ใกล้เสร็จแล้วลูก เพชรมาช่วยแม่ทายาที่หลังหน่อยดีกว่าปะ ผื่นแม่ ผื่นขึ้นเหมือนกันใช่ไหมเครียด นี่ปวดหลังนานยังเนี่ยไม่เห็นรู้ ป เล วย ดหลัง ก็สักพักแล้วอะแม่ว่าที่นอนมันเริ่มเก่าอะแม่ก็เลยปวดหลัง แล้วปกติทายยังไง ลุงตั้มทาให้ใช่ไหม ไปเอง ไพลิน นี่จะไปไหนเนี่ย ไปหาทราย ไม่ติดรถไปด้วยกันเหรอไพลิน เอาโอ๊ยอันนี้ตั้งใจไหมเนี่ย ผู้หญิงก็โยนมาเจนหน้าเพื่ออ่อยไม่ใช่นี่โยน กระเป๋าตังค์ตลอดเวย์ เอารูปออกเถอะมาร์คแกลืมกระเป๋าตังค์บ่อยอะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะ พลอยไม่เลิกกับเราได้ไหมอะคนแบบพลอยไม่ได้หาได้ง่ายนะ คนแบบเรามีเป็นร้อยเลยมาร์คแกอย่าลืมดิว่าแกเป็นใคร แกไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ย คนรักแกมีเป็นร้อยเลยนะมาร์คจนคนเขาอยากให้แกอยู่กับคนที่เหมาะกับแก เราไม่มีทางเป็นคนนั้นได้เลย พลอยบอกว่าเราไม่ธรรมดา บอกว่าเราพิเศษกว่าพลอย แต่พลอยลืมไปหรือเปล่าว่าเราก็เป็นคนธรรมดาแบบพลอย ที่เสียใจเป็นอกหักเป็นเหมือนผู้ชายคนหนึ่งนะ เราขอโทษนะ ออกแบบตั้งนาน สุดท้ายไม่ได้ใช้ พี่บูม พี่เพชรมาหา สงสัยมาเคลียร์ในเปล่านะ คงมาคุย ไม่รู้ว่าบูมรู้อะไรขนาดไหน เรื่องที่แม่กับลุงตั้มเลิกกัน เรากำลังสงสัยว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องของเรา
แล้ว เราอยากให้บูมกับเราไปบอกพวกเขากันว่าเราเป็นแค่พี่น้องกันไม่ได้อะไรกันแล้ว เอาอีกแล้ว เมื่อไหร่พี่จะเลิกเจ้ากี้เจ้าการเรื่องความรู้สึกคนอื่นสักทีผมว่าพี่เลิกคิดแทนคนอื่น เลิกพยายามให้คนอื่นเขาตัดสินใจแบบที่พี่อยากให้เป็นสักที เขาเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเขาตัดสินใจกันเองได้ ถ้าเขาอยากเลิกก็เลิกกันไปไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเรานี่แต่ถ้าพี่อยากไปบอกเขาแบบที่พี่พูดอะพี่ก็ไปคนเดียวเถอะมันทำไม่ได้วะ บูมคิดดีๆก่อนดี เรายังมีโอกาสทำให้เขาสองคนกลับมาอยู่ด้วยกันนะ ด้วยการโกหกว่าผมไม่รู้สึกอะไรกับพี่แล้วเหรอ พี่ไม่เห็นเหรอ ที่พี่พยายามมาทั้งหมดอะสุดท้ายมันลงเอยยังไง พี่ดูดิตอนนี้มีใครมีความสุขบ้างอะพ่อกับแม่ก็เลิกกัน ตะวันก็หนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว พี่คิดดูนะ ถ้าเกิดว่าวันนั้นนะเราไม่โกหกตัวเอง ว่าเราไม่รู้สึกอะไรกันนะถ้าเราแค่บอกพ่อกับแม่เขาไปตรงๆ บอกทุกคนในบ้าน ทุกอย่างมันจะเละแบบนี้ไหม พี่ยอมรับเถอะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ ปกติมันเค็มขนาดนี้เลยใช่ปะเค็มหรอ นี่ เป็นมะหมูชิ้นใหญ่ๆเลย ให้ลุงตั้มเขาสอนไหมอะเอ๊ะยังคุยกันได้ใช่ป่ะนะ แม่ก็บอกว่าคุยได้แหละ แต่มันก็แปลกๆปะอะไรกันก็ไม่รู้ คิดจะรักกันก็รัก คิดจะเลิกก็เลิก เขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาแหละไพรินอะสนใจเรื่องเรียนก่อนดีกว่าสรุปปีหน้ายังไงเนี่ย จะกลับมาเรียนหมอต่อไหม หรือจะเรียนอะไรคิดได้ยังไม่อยากแล้วแหละ ดูหน้าก็รู้ แค่คิดถึงตั้งหนังสือก็ปวดหัวแล้วเนี่ย หรือจะเรียนทำอาหารจริงจังเลยดีอะ จริงๆก็เคยคิดนะ แต่ไม่รู้พ่อจะให้หรือเปล่าอะ ลองขอก่อนไหมอะ อืม พ่อไพลินอาจจะโอเคก็ได้นะ น่าจะไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วหรือเปล่า นี่เป็นการคุยครั้งแรกหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้เคลียร์ จากหตุการณ์นั้น อะไรอะ อุ๊ย ตกใจ ตกใจด้วย ตกใจหมดเลยพลอยเนี่ยจดหมายมันเยอะแม่ไม่ได้เปิดตู้มาหลายวันนี่พลอยบัตรเครดิตแม่อะเขาให้ตั๋วหนังฟรีมาพลอยไปดูกับมาร์กไหม อ้าว นี่ก็ยังไม่รู้เรื่อง เลิกกันแล้ว เลิกกันหมดทั้งเรื่อ เพ ง ราะว่า ไม่เห็นมาร์กเลยเดี๋ยวนี้นี่แล้วเราโอเคปะเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยโอเคแหละ แต่พลอยว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแหละ แล้วแม่อะโอเคเปล่า โอ้ยอายุปูนนี้แล้ว เอาเวลาเศร้าไปทำงานทำการดีกว่าว่าแต่ว่าทำไมพลอยถึงเลิกกับมาร์กล่ะลูก พลอยว่าเงื่อนไขมันคงเยอะไปอะพลอยก็ไม่ได้ไม่รักเขานะ แต่พลอยว่าแยกกันอยู่น่าจะดีกับทั้งคู่มากกว่า อืม แม่ก็เหตุผลเดียวกันเนาะแม่
ก่อนที่พี่ตะวันจะไปสุพรรณน่ะ แม่ได้คุยกับเขาบ้างหรือเปล่า คือพลอยก็พอรู้มาบ้างนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เรื่องพี่เพชรพี่บุ้งพี่ตะวัน นี่น้องๆยังไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม แม่ว่า น้องๆเขายังเด็ก ยังไม่พร้อมที่จะเข้าใจอะไรทุกอย่าง แม่ฝากพลอยดูแลน้องๆด้วยนะลูก ดูเป็นแบบว่าลูกเด็กดี อ้าวไพลิน ไปไงมาไงเนี่ยทะเลาะกับใครมาหน้าเป็นตูดเลยอะ ก็พ่อไม่ให้หนูเรียนทำอาหารน่ะ อ๋อ เอางั้นไปคุยข้างในดีกว่าจ้ะมาอ่ะมา ทำไมพ่อต้องใจร้ายกับหนูด้วยอ่ะ หนูขอเรียนจริงๆจังๆนะไม่ได้เล่นๆ พ่อก็ต้องรู้ว่าเวลาหนูตั้งใจทำอะไรหนูก็ต้องทำได้อ่ะ อย่างสอบเข้าหมอหนูยังสอบได้เลย ว่าแต่ลุงตั้มเรียนทำอาหารที่ไหนอ่ะทำยังไงถึงได้เรียนอ่ะ ลุงไม่ได้เรียน คือลุงช่วยแม่ทำครัวตั้งแต่เด็ก ก็เลยพอจำได้ แม่ใช้ทอดไข่บ้างหั่นหมูหั่นผักบ้าง พอเราทำกินเองบ่อยๆ เราก็จะจำได้ว่าต้องใส่อะไรบ้าง แต่แบบลุงไม่ดีหรอก กว่าจะฝึกสำเร็จวิชาได้ก็แก่แบบนี้เลยไง อันนี้ตลก งั้นลุงสอนหนูหน่อยได้ปะเดี๋ยวหนูมาเรียนที่นี่ หรือว่าถ้าวันไหนลุงผ่านไปแถวบ้านก็ไปใช้ครัวที่บ้านหนูก็ได้โอเคนะ ไพลินเอางี้ไหม สมมุติว่าไพลินอยากเรียนมากๆ แล้วพ่อไพลินไม่ให้เรียน ลุงออกค่าเรียนให้ โอเคไหม อะไรของลุงอะลุงไม่อยากสอนหนูขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มันไม่ใช่ว่าไม่อยากสอนขนาดนั้น ไม่ มัน ลุงเลิกกับแม่แล้วเราก็ต้องเลิกคุยกันด้วยใช่ปะ ไพลินก็ตรงๆดีนะ โอเค ลุงสอนก็ได้ เอางี้ ลุงเริ่มจากพาหนูไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลือกวัตถุดิบ โอเคไหม วันเสาร์นี้น่าจะได้นะ ได้โอเค thank you มากลุงงั้นเดี๋ยวขอบอกทรายก่อน เพราะว่าตอนนั้นทรายเป็นหนูทดลองให้หนูนี่แหละ กินแล้วมันแบบหน้าเบี้ยวเลย หน้าเบี้ยว ต้องแก้ตัว ชอบคำเนี้ยหน้าเบี้ยวเลย เด็กๆ เบบี้ นี่ แม่ซื้อเนื้ออย่างดีมาเลยนะ เดี๋ยววันเนี้ยเรามาทำชาบูกินกันดีกว่าไพลิน อร่อย แพรวๆเบบี้ งอนไม่เลิก งอนกันหมดบ่อย อ๋อดู YouTube ทำอาหาร เดี๋ยวแม่เอาไปไว้ที่ครัวหลังบ้าน จริงการปิดบังมันไม่ช่วยอะไรยังไงไม่รู้นะว่าไหม แพรวเบบี้ไพลิน โอ้โหหมดโหด นี่จะทำแบบนี้กันไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ หมดจะแม่ รู้ไหมว่าแม่เขาลำบากใจแค่ไหนอ่ะ ทีแม่ไม่สนใจเลย ว่าพวกเราจะรู้สึกยังไงอะแล้วทำไมเราต้องสนใจด้วย นี่ไม่คิดว่าแม่กับลุงตั้มเขาก็เสียใจเหมือนกันเนาะคิดเหรอว่าเขาอยากแยกกันอยู่แบบนี้อ่ะแล้วถ้าอยากอยู่ด้วยกันเราจะเลิกทำไมอ่ะ บอกสิบอก เขาไม่บอกอะไรเราเลยอ่ะ นี่คือคนที่ไม่ โก รู้ งอ่ะแล้วหนูจะไปรู้ได้ไงว่าหนูต้องทำตัวยังไงอ่ะหนูอยากให้ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมหนูยังอยากอยู่กับเบบี้หนูยังอยากให้แม่อยู่กับลุงตั้มอยากให้อยู่กันครบๆอ่ะเราจะให้หนูทำยังไง
พี่เล่าให้ฟังก็ได้ นั่นแหละ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ดีมาก ให้มันรู้ๆกันไปเลย สายตาของการซุบซิบ เงาหน่อยโอ้ย นอนด้วยดิ หมอนแครอทน้อย เบียดเข้ามาสิลูก เดี๋ยวเท้าหนาวนะ กลับมาอยู่ด้วยกันแค่เราแบบนี้ แม่โอเคไหม อยู่เองมาได้เป็น10 ปี ทำไมแค่นี้จะอยู่ไม่ได้ล่ะ ดูมีสายตาแห่งความครุ่นคิดอะไร หน้าแม่ก็เหมือนจะร้องไห้เลย ดูแบบว่าคิ้วแบบ หนูขอโทษ พี่เพชรเขากลับมาแล้วนะ อันนี้ความจริงหรือความ คิด ฝั ถึ น งเขาไหม น่าจะฝันปะ ความฝัน เออ เดี๋ยวตอนยังไม่ตายซึ่งเขาฝันเฉย มันก็แค่คิดถึงมากไง โอเค เลื่อนผ่านไป มันปล่อยไว้นานมากเลยนะ รีบไปไหนเนี่ย นี่ยังเช้าอยู่เลย6 โมงกว่าเองปกติฝึกงานเข้าสายได้ไม่ใช่เหรอ คนนี้พลอยมีนัดดูโลเคชั่นนะเขาเลยนัด7 โมง แล้วพลอยยังไม่ตื่นเหรอ นู่นน่ะหลับอยู่นู่นอ่ะ งั้นพลอยไปแล้วนะ บ๊ายบาย อ๋อ ซ้อมเต้นแน่เลย ก็เลยแบบ เขาซ้อมล่วงหน้ากันนานเหมือนกันนะ สงสัยใกล้แข่งเต้นแล้วดิ ซ้อมจนหมดส ฝึก ภาพ นี่ เลย คณะอะไรเนี่ย ไม่คุ้นไพลินในชุดนักศึกษาเลยนะ โคตรอึดอัดเลยอะ อันโอเคนะกินข้าวกัน มันจะไปเรียนหมอต่อหรือเปล่า เออ ไม่รู้อ่ะ แล้วนี่พอจะไปลาออกจริงๆอะลังเลบ้างไหม อ๋อ คือใส่ชุดเพื่อไปลาออก แล้วจะไม่สอบใหม่ไว้เผื่อเลือกคณะอื่นเลยใช่ปะ คงไม่อะเรียนว่าจะไปเรียนทำอาหารกับลุงตั้มอะถ้าพร้อมแล้วก็คงไปลงคอร์สเรียนทำอาหารอย่างจริงจังอะ เลือกแล้วก็เอาให้สุดพวกพี่จะได้มีของอร่อยๆกินทุกวัน อืม เอาให้กับข้าวลุงตั้มสู้ไม่ได้เลย อืม ใช่ พี่เพชรไข่พะโล้เป็นไงอะ อ๋อ วันนี้พี่ไม่มีเรียนอะเดี๋ยวพี่ไปมหาลัยเป็นเพื่อนนะ ไพลินนั่งรถเมล์ไปเองก็ได้นะ คือไพลินจะไปหาลุงตั้มต่อ ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวพี่ไปส่งนั่นแหละ ไปกินข้าวกัน จะไปสวัสดีลุงตั้มปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเลยดีกว่า เห็นเหรอ
ก็ต้องจำรถกันได้ ไม่หมายถึงเพชรเห็นหรือเปล่า อ๋อเห็นมั้ง หยุดเฉยๆเห็นไหม ส่องดูมีความส่อง มันจะเห็นเหรอกระจกหลัง ไม่เห็นเหรอ กระจกหลังไม่น่าเห็นไงไม่รู้เอาแต่มุมมันอาจจะได้ก็ได้มั้ง เนี่ยไม่มีปฏิกิริยา ไม่เป็นไรอ่ะ โอเคผ่านไป แต่จะปล่อยตะวันไว้อย่างนี้จริงๆหรอ ตะวันเป็นยังไงบ้างลูก นี่เราอยู่กันครบเลยอะวิดีโอคอลไหม ของไพลินก็มีแค่เรื่องพี่กับพี่ตะวันอะที่ต้องเคลียร์กัน ไม่งั้นมันก็อึนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่มีใครยอมพูดอะไรสักที ก็เริ่มมาประเด็นร้อนแรงของอันนี้ EP เรื่อง นี้ กันเถอะรัน ก็คือเรื่องเลิกกันของพ่อตามแม่หมู เอาจริงๆ คือยังไงดีล่ะ ไม่ คือโดยส่วนตัวรู้สึกว่าแค่เลิกกันเฉยๆอ่ะมันไม่ทำให้รอยร้าวมันกลับมา ยังไงก็ต้องมีการปรับความเข้าใจอะไรเงี้ย ให้เขาอาจจะคิดว่า เหมือนเลิกกันให้กลับไปแล้วก็ให้มันอารมณ์ของแต่ละคนมันเย็นลงหน่อยแล้วเผื่อจะปรับความเข้าใจอะไรกันในภายในค่อยอีกทีหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยอย่างมาดูตอนช่วงหลังอะที่ตอนแรกเด็กๆแบบไพลินเบบี้แพรวพาวก็แบบ ไม่เข้าใจอะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอรู้ความจริงอะไรเงี้ย เขาก็รับได้เขาก็เข้าใจว่าแบบโอ้จริงๆแม่มุกคือเสียสละนะ จะไปโกรธแม่มุกก็ไม่ได้อะไรเงี้ย จริงๆนั่นแหละก็คือจับเข่าคุยกันสักที เนอะ ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการคือมาคุยกันนะว่าจะเอายังไง ก็โอเคเขาก็มีปูตัวอย่างตอนต่อไปว่าเดี๋ยวจะมีตะวันกลับมา อาจจะกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คงกลับแหละ พวน้องๆคงดันให้แบบไปคุยกันสักทีอะไรเงี้ย เพราะว่าในตัวอย่างก็มีบอกว่าแบบติดเรื่องเดียวก็คือเรื่องเนี่ยพี่เพชรกับพี่ตะวันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า ก็ตอนหน้าแหละเดี๋ยวพี่ซันตอนที่ ก็ 10 ตอน แล้ว จบ แล้วก็ตอนจบก็ต้องเคลียร์ได้แล้วล่ะค่ะโอเคไม่งั้นเขาคงถ้าเขาไม่ทำภาค 2เขาก็คงไม่ยื้อไว้หรอก แต่จริงๆก็คิดอยู่ว่าถึงพ่อตั้มแม่มุกคือสุดท้ายถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งงานอย่างเป็นแบบออฟฟิเชียลทางการแต่ก็ เพื่อนที่คบ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนรักแบบไม่ต้องแต่งก็ได้ ไม่ต้องแต่งก็ได้จริง ก็โอเคแต่ยังไงก็ต้อง จริงๆซะว่าแบบให้คู่บูมเพชรแต่งงานกันไปก็ได้แล้วก็เป็นพ่อแม่ลูกๆที่สนิทกันอะไรอย่าง เอาจริง เงี้ย บูมเพชรแต่งไม่แต่งไม่รู้ว่าดูไม่ค่อยน่าให้แต่งไงไม่รู้ ก็ดูน่าจะแต่งยากอยู่นะตอนณจุดนี้ ประเด็นคือพ่อตั้มแม่มุกถ้าเกิดไม่สะดวกใจแต่งงานก็คือคบแบบนั้นก็ได้ แต่ยังไงก็ต้องเคลียร์ให้เข้าใจกัน ให้นางสามหน่อให้เรียบร้อย คือถ้าเคลียร์กันแล้วสุดท้ายเกิดมันมาในทางที่ดีคือทุกคนเข้ากันได้เหมือนเดิมถึงจะใช้เวลาก็จะแต่งก็แต่ง แต่ถ้าคุยแล้วก็แบบโอเค ทุกคนพร้อมใจกันว่าแยกกันอยู่ก็แยกกันอยู่คนละครอบครัวแล้วก็แค่ไปมาหาสู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคแต่ยังไงก็ต้องเคลียร์ ก็ต้องเคลียร์นั่นแหละก็ เนาะก็คราวหน้าตอนจบก็คงต้องเคลียร์ ก็ให้รู้กันนะคะมา แต่แบบปล่อยมาตั้ง3 เดือนน่ะมันนานไปไหมอ่ะคือเอาจริงก็แอบเห็นใจตะวันนะ เพชรไม่รู้คือไม่มีใครบอกเพชรหรือเปล่าว่าตะวันรู้แล้ว ก็จริง คือเหมือนดูแต่ละคนเงียบ คือไม่มีใครบอกเพชร บูมก็ดูไม่พูดก็ถอยมาห่าง เอาจริงเพชรก็น่าจะพอรู้แต่ว่า ก็ไม่อยากไป ค แตะ งคิด อะไรอย่างงี้ อาจจะคิดว่าแบบนี้ดีแล้วในสไตล์ของเขาซึ่งก็แอบเห็นด้วยกับที่บูมพูดนะว่า จริงๆถ้าวันนั้นคือยอมบอก แบบบอกไปเลยตรงๆแล้วก็ให้เจ็บทีเดียวปั้งอะไรเงี้ยของตะวันอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็เคลียร์ว่าจะยังไงต่อไปก็ไม่เป็นแบบทางออกที่ดีที่สุดซึ่งปกติคนเรามักจะไม่ได้เลือกแบบนั้นไงคนเรามักจะเลือกทางที่เราสึกว่ามันอาจจะเซฟกว่าหรือเปล่าซึ่งมักจะไม่ใช่ ก็การเผชิญหน้าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัว สำหรับหลายๆคน แต่ มันก็จริงว่าตอนนั้นถ้าบอกความจริงไป เผชิญหน้ากันไปเลยให้มันจบมัน อาจจะมีอีกทางออกหนึ่งที่ดีกว่านี้หรือเปล่า หรืออาจจะจบแบบ อาจจะ ไม่ จบ ดี แบบเดียวกันก็ได้ก็ไม่รู้ แต่ก็ แต่ก็คิดว่าก็ถ้า
เผชิญกันตรงๆก็มีข้อดีคือก็ไม่ต้องอึดอัดในใจ ใช่แล้วก็จะไม่เกิดจากแบบความที่คนนี้ไม่รู้คนนี้รู้คนนี้ไม่รู้แล้วก็มาทะเลาะกัน ตะลุงตะลังอะไรเงี้ย ตะลุงตะลังคืออะไร ไอ้เนี่ยพลุงพลังพุงพัง ประมาณนั้นแล้วกัน โอเคช่างมันเถอะ ประมาณว่ายุ่งเหยิง สุด บอ ท้าย กว่า ยุ่งเหยิงนั่นแหละโอเคจบต่อไปก็เรื่องไพลินก็ตัดสินใจเรียนทำอาหารอย่างที่ทุกคนคิดเอาไว้เพราะว่าก็ดูสนใจการทำอาหารมาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ย ใช่แต่เนี่ยพอเห็นไพลินน่ะทำให้รู้สึกว่าเนี่ยคาแรคเตอร์แบบเนี้ยคือคิดอะไรก็พูด คือบางทีอาจจะทำให้ดูไม่ดีบ้าง แต่มาทำให้ทำให้จบ แต่ว่ามีปัญหาเหรอพูดปุ๊บจบปั๊บอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยก็ ดีไงก็เป็นตัวช่วยในการเคลียร์ปัญหาก็อย่างที่ตัวอย่างก็จะเห็นว่าพี่เพชรไปคุยกับตะวันสิจ้า ใช่ อะไร จะปล่อยไว้แบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ก็เป็นตัวช่วยตัวนี้ที่จะทำให้เรื่องจบสักทีก็ทำอาหารเนาะ แต่เขาตัดสินใจแน่วแน่ดีเนาะชอบ ก็เป็นตัวแทนอีกคนหนึ่งของคนด้วยว่าอยากทำตามความฝันดีไหมนี่ก็คนนี้ก็ซิ่วไงซิ่วจากการเป็นหมอแล้วก็ไปเรียนทำอาหารกับลุงตั้มก่อนแล้วก็อนาคตถ้าจะเรียนจริงจังก็ค่อยไปเรียนอีกทีนึงก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งอะเผื่อใครอยากจะไม่กล้าว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็ดูวันนี้เป็นตัวอย่างก่อนละกันเลยน่าจะได้อยู่ คิดว่าเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งที่ดี เพราะว่าคือหลังๆน่ะทุกคนก็จะมองว่าจะต้องเรียนให้จบปริญญาไหมจนเริ่มตรีเริ่มไม่พอเริ่มไปโทเริ่มไปอันนี้คือตรีแบบยอมลาออกแบบไม่เป็นไรเลยด้วยซ้ำหมอเรียนหมอที่ทุกคนอยากเรียนกันอะไรเงี้ยแบบคณะที่เป็นคณะทำอาหารก็ไม่เอาด้วยซ้ำคือฉันฝึกฝีมือก่อนแล้วค่อยไปเรียนคอร์สก็เป็นอีกทางเลือกที่ฝึกให้รู้ว่าเราชอบจริงไหมหรือว่าฝึกให้พร้อมก่อนไปเรียนจะได้ว่าแบบพุ่งแบบเติบโตไปเลยอะไรเงี้ยเพราะเคยอ่านข่าวเหมือนกันว่าจริงๆช่วงหลังๆอะงานสายอาชีพอะคือเป็นงานสายที่ขาดที่เหมือนทรัพยากรน่าจะขาดมากกว่าเพราะว่าคนแห่ไปเรียนด้านแบบปริญญากันเหมือนกับมันขาดคนลงมือทำมะใช่ขาดพวกสายงานฝีมืออะไรเงี้ยก็ขอให้ไพรินนะคะโด่งดังประสบความสำเร็จบอกว่าได้เป็นมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์คนต่อไปค่ะโอเคผ่านไปต่อไปก็คู่มาร์คพลอยก็ยังเลิกกันอยู่นะคะก็ไม่รู้จะจบแบบนี้หรือเปล่าก็อาจจะจบแบบนี้ไปเลยหรืออาจจะรีเทิร์นไม่ก็จะเป็นแบบว่า3 ปีผ่านไปกับงานจบหมดแล้วทุกอย่างทุกคนลงตัวก็ค่อยกลับมาคบกันเลยก็เป็นไปได้ก็รอดูตอนหน้าเพราะว่าจริงๆตอนนี้พลอยก็ฝึกงานแล้วด้วยใช่ไหมก็แบบพอมันไม่ใช่ชีวิตแบบเหมือนกับแบบที่ห่างกันเกินไปอ่ะคือพอเขาไปทำงานแล้วเขาทำงานในวงการไปดูโลเคชั่นคือมันก็อาจจะพบรักระหว่างดารากับผู้จัดหรืออะไรเงี้ยมันก็คือสถานะมันเปลี่ยนไปมันอาจจะชีวิตง่ายขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวรอดูเข้ามาใกล้ขึ้นอะไรเงี้ยต่อไปก็อะไรนะเราน้องๆแข่งเต้นนี่ก็เห็นยังฝึกซ้อมกันอยู่ก็โอเคก็ตอนหน้านะคะน้องบักโขมก็จะน่าจะเจอน้องบักโขมสักทีค่ะเย้คือควรต้องมาได้แล้วล่ะเพราะว่า EP สุดท้ายทำไม่มาแล้วก็งงว่าแบบอ้าวผมจะบอกว่าเดินผ่านตอนจบฉันมาแล้วเจอน้องผักขมคือถ้ามาแค่นั้นแล้วคือแบบว่าทุกคนจะแบบรอมาตั้งนานคือก็ตอนหน้าก็คงจะได้รู้กันว่าน้องเขามีบทบาทอะไรในเรื่องนี้จะเป็นกรรมการจะเป็นผู้ร่วมแข่งขันจะเป็นคู่แข่งจะเป็นอะไรก็มาก็ที่ทุกคนคาดหวังกันนะคะตอนหน้าได้เจอแน่นอนค่ะกำลังคิดว่าหรือเขาจะเป็นแบบแนวแบบไอดอลที่แบบเหมือนเต้นเก่งๆแล้วก็มาเป็นกรรมการหรือมาเป็นแขกอะไรในงานอะไรเงี้ยแต่จริงถ้าเป็นคู่แข่งก็ดูน่าตื่นเต้นดีนะคือจะเป็นตอนของการแข่ง cover เชียวตอนนะโอเคค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะตอนนี้ก็คือเหมือนเหลือแค่ว่าคู่รักสามเศร้าจะเคลียร์ยังไงคู่ไม่แล้วก็ตามจะกลับมาไหมหรือจะแยกกันอยู่อย่างนี้แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกันต่อไปแล้วก็มาร์คพลอยมีไม่มีไม่รู้เดี๋ยวก็รอลุ้นกันงานแถลงข่าวมันยังไม่มีเลยจริงอีฉากแล้วเนี่ยจริงมันก็คงต้องมีอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้จะเกี่ยวไหมสักอย่างหรือจะได้รู้กันว่าเขาแถลงอะไรกันแล้วก็แข่งเต้นก็จะจบ EP นี้ไม่ใช่ EP จบเรื่องนี้อย่างเป็นทางการส่วนจะมี
ซีซั่น2ไหม ก็ ไม่ ไม่ รู้ แน่หรอกถ้าผลตอบรับดีก็อาจจะมียืดซีซั่น2ก็ได้ก็โอเคก็ต้องรอดูกันนะคะ เนาะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่ง กิ๊งๆ กิ๊งๆให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไม่เป็นไรคำที่ไม่